สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะการพูดคุยเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตนะคะตั้งแต่ตอนเช้าคุณแม่เข้าไปปลุกลูกเพื่อตื่นนอนยังไงครูพูดคุยกับนักเรียนยังไงเราคุยกับเพื่อนคุยกับคนในที่ทำงานยังไงเราพูดคุยกับพนักงานในร้านค้ายังไงเราตั้งสเตตัสโซเชียลมีเดียคุยกับคนทั้งโลกว่ายังไงแล้วเวลาที่มีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นเราขอโทษยังไง แน่นอนว่าไม่มีใครอยากฟังเรื่องที่มันบาดหูหรอกนะคะ แต่ว่าชีวิตของคนเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงบทสนทนายากๆได้ตลอดไปหรอกค่ะ วันนี้นัดก็เลยอยากจะมาแบ่งปันวิธีการสื่อสารแบบหนึ่งที่รับประกันความได้ผลนะคะ และวิธีการพูดคุยแบบนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้กับทุกคู่กรณีของคุณค่ะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัว คนรัก คนในที่ทำงาน ลูกค้า หรือว่าใครก็ตามที่คุณรู้สึกอึดอัดใจเวลาที่จะต้องคุยด้วยนะคะ วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ว่าแต่ทำไมกับคนบางคนเราถึงรู้สึกอึดอัดใจล่ะคุณสงสัยบ้างไหมคะคำตอบก็คือว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนเรามันถูกผูกโยงไว้กับความต้องการค่ะเวลาที่ความต้องการของเราได้รับการเติมเต็มเราก็จะรู้สึกสบายใจแต่ว่าเวลาที่ความต้องการของเราไม่ได้รับการเติมเต็มเราก็จะรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกเครียดขึ้นมาดังนั้นทักษะในการสื่อสารมีผลมากๆเลยต่อสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพอารมณ์ของเราค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถถ่ายทอดสิ่งที่คุณต้องการออกไปให้อีกฝ่ายเข้าใจได้ดีขนาดไหน วันนี้นัดก็เลยอยากจะมานำเสนอวิธีการสื่อสารแบบหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า non-violent communication หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือการสื่อสารอย่างสันติค่ะ non-violent communication เป็นผลงานของดรโรเชลมาเซนเบิร์กค่ะเป็นวิธีการสื่อสารแบบที่เขาใช้กันเวลาเจรจาสันติภาพในประเทศที่มีสงครามนะคะ ก็วิธีการสื่อสารแบบนี้ถูกใช้มาแล้วทั่วโลกไม่ว่าจะที่ราวันดาเซียราลีโอนไนจีเรียศรีลังกาอินโดนีเซียอิสราเอลหรือว่าในตะวันออกกลางนะคะพื้นฐานของ non-violent communication เลยคือจะต้องมีสติก่อนค่ะไม่ตกไปอยู่ในโหมดจะสู้หรือจะหนีนัดเคยทำคลิปเรื่องโหมดจะสู้หรือจะหนีเอาไว้แล้วในตอนสเตรสนะคะไปจิ้มดูได้นะคะการสื่อสารอย่างสันติมีด้วยกันทั้งหมด5ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่1ให้เราตอบตัวเองให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เวลามองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะให้เราใช้สายตาแบบคนนอกมองเข้ามาที่สถานการณ์นะคะแล้วก็แค่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปตัดสินว่าใครเป็นคนยังไงใครเขามีนิสัยยังไงอันนี้ต้องยกตัวอย่างประกอบค่ะนัดมีลูกพี่ลูกน้องอยู่คนหนึ่งที่มาทำธุระในจังหวัดที่นัดอยู่ค่อนข้างบ่อยและทุกครั้งที่นัดชวนเขาไปร้านกาแฟเนี่ยเขาก็ไม่ยอมไปนะคะปฏิเสธตลอดเวลา นัดก็เลยรู้สึกว่าเราคงไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นหรอกเขาคงไม่ค่อยชอบเราหรอกมั้งเนี่ยอันเนี้ยความคิดเนี้ยคือนัดตัดสินเขาไปแล้วเรียบร้อยนะคะต่อมาเนี่ยนัดก็ได้ค้นพบว่าพี่คนเนี้ยเขาไม่ดื่มกาแฟดังนั้นชวนเขาไปร้านกาแฟยังไงเขาก็ไม่ไปหรอกหลังจากนั้นเวลาพี่เขามาหาเนี่ยนัดก็จะพาเขาไปร้านน้ำชาหรือว่าร้านขนมนะคะซึ่งก็ไปทุกครั้งไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าถามว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือว่านัดชวนพี่เขาไปร้านกาแฟ5ครั้งและนัดถูกปฏิเสธ5ครั้งอันเนี้ยคือข้อเท็จจริงโดยที่ไม่มีการใส่สีใส่ไข่อะไรเติมเข้าไปนะคะดังนั้นเวลาคุณมีเหตุการณ์ที่คุณอึดอัดใจไม่สบายใจอะแค่ตอบมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพิ่มเข้าไปค่ะ ขั้นที่2ให้เราถามว่าตัวเราเองตอนเนี้ยรู้สึกยังไงให้เลือกคำมา1คำที่ใช้สื่อความรู้สึกของเราได้ดีที่สุดนะคะเช่นฉันโกรธฉันเสียใจฉันสับสนฉันกังวลฉันเครียดฉันหมดแรงฉันมืดแปดด้านฉันเหนื่อยฉัน รำคาญนะคะคำไหนก็ได้1คำที่มันใช้สื่อสิ่งที่คุณรู้สึกตอนนี้ได้ดีที่สุดโดยที่คำนี้จะต้องไม่อยู่ในกลุ่มคำที่เป็นการ victimize ตัวเองนะคะคำที่ victimize ก็คือคำที่ทำให้เรากลายเป็นเหยื่อยกตัวอย่างเช่นฉันถูกละเลยฉันถูกทอดทิ้งฉันถูกมองข้ามฉันถูกปฏิเสธฉันมันเป็นคนที่ใครๆก็ไม่รัก ฉันถูกด่าเละฉันโดนสับเละฉันถูกละเลยฉันถูก
หลอกใช้นะคะแล้วทำไมเราถึงไม่ควรใช้คำในกลุ่มนี้ล่ะคำตอบก็คือว่า1เพราะว่าคำเป็นสิ่งที่มีพลังนะคะคุณใช้คำแบบไหนมันก็จะสร้างโลกของคุณขึ้นมาถ้าคุณเลือกใช้คำที่ทำให้คุณเป็นเหยื่อคุณก็จะสร้างโลกของเหยื่อขึ้นมากักขังตัวคุณเองกับเหตุผลที่2ก็คือคำในกลุ่มนี้เวลาฟังแล้วอ่ะมันเหมือนเราโทษคนอื่นว่าเพราะคุณฉันถึงรู้สึกแบบนี้มันคือการเอาจุดอ้างอิงไปฝากไว้กับอีกฝ่ายเราโทษเขาที่มาทำให้เรารู้สึกแบบนี้ซึ่งที่จริงแล้วเราเองต่างหากไม่ใช่หรอคะที่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบชีวิตของเราคนเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% นะคะดังนั้นเปลี่ยนวิธีพูดค่ะเพื่อที่จะได้รับผิดชอบคำพูดของเราแล้วก็รับผิดชอบความรู้สึกของเรานะคะบอกไปตรงๆได้อยู่แล้วค่ะว่าฉันโกรธฉันเสียใจฉันเหงาฉันเศร้าการพูดออกไปตรงๆสื่อสารความรู้สึกของเราออกไปตรงๆมันคือการชี้แจงมันไม่ใช่การกล่าวโทษการกล่าวหาหรือว่าบอกว่ามันเพราะเป็นความผิดใครนะคะดังนั้นเปลี่ยนวิธีพูดแล้วก็รับผิดชอบคำพูดกับการความรู้สึกของตัวเองค่ะขั้นที่3ถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรจำตอนต้นคลิปได้ใช่ไหมคะที่นัทบอกว่าความรู้สึกของคนเรามันเชื่อมโยงกับความต้องการเพราะว่าความต้องการของเราไม่ได้รับการเติมเต็มเราก็เลยรู้สึกอึดอัดใจดังนั้นสำหรับขั้นตอนที่3เนี่ยเราจะต้องระบุออกมาให้ได้ว่าความต้องการอะไรของเราที่เราอยากได้แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้รับมาลองดูตัวอย่างของดร.โรเซนเบิร์กกันนะคะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งดร.ไปบรรยายให้กับเด็กนักเรียนผิวสีค่ะในห้องก็เป็นเด็กผิวสีหมดเลยแต่ว่านักเรียนในห้องไม่มีใครฟังดร.สักเท่าไหร่หรอกค่ะบางคนก็มองออกไปนอกหน้าต่างบางคนก็ทำเล็บอยู่ก็มีนะคะแล้วระหว่างที่เขาบรรยายอยู่ดีๆก็มีนักเรียนคนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วก็โพล่งออกมาว่าคุณรังเกียจที่จะต้องมาใช้เวลาอยู่กับคนดำใช่ไหมตอนที่นัดอ่านหนังสืออยู่นะนัดสะดุ้งเลยนะคะถึงตอนนี้เพราะประเด็นเรื่องสีผิวในอเมริกามันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากอะค่ะพอมีเด็กนักเรียนคนนึงพูดแบบนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหน่าตกใจมากๆนะคะแล้วเรามาลองมาดูวิธีการตอบของดร.โรเซนเบิร์กกันค่ะว่าเขาตอบยังไงดร.ตอบกลับไปว่าแบบนี้ค่ะผมรู้สึกกระวนกระวายใจแต่ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นคนดำหรอกมันเป็นเพราะว่าผมก้าวเข้ามาในที่นี้โดยที่ไม่ได้รู้จักใครแต่ผมก็คาดหวังที่จะได้รับการยอมรับคนเราพอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็มีวิธีคิดแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วอะแค่เนี่ยคิดเองไม่ได้หรอว่าฉันต้องการอะไรแล้วก็เงียบแล้วก็ไม่พูดหรือว่าถ้าเป็นสายวากเนี่ยก็จะแบบทะเลาะกันนะคะแล้วก็มัวแต่คิดว่าแบบคิดเองได้สิว่าฉันต้องการอะไรอาการนี้เป็นกันเยอะมากเลยนะคะในคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันหรือว่าคู่รักนะคะถามจริงๆเถอะค่ะมนุษย์เราเนี่ยมีใครที่มีพลังจิตสามารถอ่านใจคนข้างหน้าคู่สนทนาของเราได้ด้วยเหรอคะถ้าเราไม่พูดออกไปชัดๆว่าเราต้องการอะไรเนี่ยใครมันจะไปรู้คะว่าเราต้องการอะไรดังนั้นขั้นตอนที่3ของการสื่อสารอย่างสันติก่อนจะให้คนอื่นมาเข้าใจคุณเนี่ยคุณต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนนะคะว่าแล้วฉันต้องการอะไรฉันต้องการให้คนรักต้องการให้คนสนใจอยากได้การยอมรับอยากได้รับคำชมคุณต้องการอะไรล่ะชัดเจนกับตัวเองว่าต้องการอะไรนะคะแล้วก็สื่อสารสิ่งที่คุณต้องการนี้ออกไปให้อีกฝ่ายเข้าใจค่ะขั้นตอนที่4ขอในสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะถ้าคุณชัดเจนกับตัวเองในขั้นตอนที่3แล้วว่าคุณต้องการอะไรขั้นตอนที่4ก็ถึงเวลาที่จะบอกออกไปให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรค่ะแล้วการขอเนี่ยก็คือการพูดดีๆนะคะคือการขอร้องขอไม่เท่ากับสั่งนะคะมันคือการบอกออกไปให้อีกฝ่ายเขาเข้าใจว่าคุณต้องการให้เขาทำอะไรให้ส่วนใหญ่ปัญหามันจะอยู่ตรงที่เราเองเนี่ยแหละค่ะที่ไม่ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ยังจะไปคาดหวังว่าอีกฝ่ายจะต้องมาเติมเต็มความต้องการของเราให้ได้ด้วยนะคะ
จุดที่จะต้องระวังสำหรับขั้นตอนนี้นะก็คือว่าอยู่ตรงเรื่องขอกับเรื่องสั่งเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าขอกับสั่งอะจริงๆมันต่างกันนิดเดียวอะค่ะวิธีดูว่าเราขอหรือเราสั่งเนี่ยจะเห็นชัดมากเวลาที่เราถูกปฏิเสธนะคะคือขออีกฝ่ายให้ทำสิ่งนี้ให้แล้วเขาปฏิเสธกลับมาถ้าเราตอบโต้กลับด้วยคำพูดเผ็ดร้อนรุนแรงนะคะด้วยความคิดที่ว่าแบบก็พูดดีๆแล้วมันไม่ฟังนี่นะอย่างเงี้ยแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่คุณพูดไปอ่ะคือคุณจงใจสั่งให้เขาทำตามที่คุณบอกนี่นะอย่างเงี้ยถือเป็นการสั่งนะคะเพราะว่าการขออ่ะมันคือการขอร้องให้เขาทำสิ่งนี้ให้หน่อยถ้าเขาทำให้ก็ดีถ้าเขาไม่ทำให้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณเข้าใจว่ามันก็ยากก็เหนื่อยก็ยุ่งยากสำหรับเขาอยู่เหมือนกันที่จะต้องมาทำสิ่งนี้ให้นะคะการขอคือการขอออกไปโดยปล่อยวางผลลัพธ์นะคะขั้นที่5ทบทวนและเรียนรู้ขั้นตอนที่5เป็นขั้นตอนของการเรียนรู้ค่ะไม่ว่าสิ่งที่คุณขอออกไปคุณจะได้รับหรือว่าไม่ได้รับก็ตามนะคะอย่างน้อยเราก็จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วเราก็จะเติบโตขึ้นจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ค่ะไม่ใช่ว่าวันนี้คุยดีมากเลยแม่ทำให้ทุกอย่างตามที่ขอเลยหรือว่าแย่สุดๆขออะไรไปไม่เห็นได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาในทิศทางไหนอย่างน้อยเราก็จะได้เรียนรู้และถ้าวันนี้ขอแล้วยังไม่ได้ก็ลองขอใหม่ครั้งหน้าก็ได้ค่ะขึ้นชื่อว่าการสื่อสารเนี่ยมันคือทักษะใช่ไหมคะทักษะแปลว่าต้องอาศัยเวลาในการฝึกฝนค่ะและถ้าเรายิ่งใช้เราก็จะยิ่งคล่องมันไม่ใช่ว่าวันนี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่าการสื่อสารอย่างสันติมี5ขั้นตอนแล้วมันจะทำให้ mindset คุณเปลี่ยนเลยทันทีหรือว่ามันจะปรับพฤติกรรมของคุณได้เลยทันทีมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะคะต้องค่อยๆฝึกฝนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะพูดจากับผู้คนโดยไม่ใช้ความรุนแรงพูดให้ได้แบบนี้จนมันกลายเป็นปกติในชีวิตประจำวันตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้เราสามารถสื่อสารอย่างสันติได้นะคะก็คือ1สติและ2ความเมตตาค่ะเวลาที่เราอยู่กับปัจจุบันณขณะที่เราพูดเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ตัวว่าเรากำลังพูดอะไรอยู่และเราสามารถหยุดตัวเองไม่ให้พูดจาร้ายกาจบาดหูบาดใจคนฟังออกไปนะคะและกำลังใจที่กล้าแข็งที่จะมาหยุดตัวเราไม่ให้พ่นถ้อยคำร้ายกาจพวกนั้นออกไปได้เนี่ยจะมาได้ก็ด้วยจากสติที่เข้มแข็งสติที่ถูกฝึกฝนดีแล้วเท่านั้นแล้วก็อย่างที่นัดเรียนไปในตอนต้นคลิปนะคะว่าการสื่อสารอย่างสันติเนี่ยมันใช้ได้กับทุกคู่กรณีของคุณนั่นรวมถึงการพูดคุยกับตัวคุณเองด้วยนะคะบางท่านจะเป็นคนที่พูดจาร้ายกาจกับตัวเองมากๆเลยถ้าเริ่มต้นกับคนอื่นมันยากเริ่มพูดคุยกับคนอื่นมันยากเกินไปก็เริ่มจากวิธีที่เราพูดกับตัวเราเองก่อนก็ได้ค่ะไม่ตัดสินตัวเองมองสถานการณ์ตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่ใช้ถ้อยคำที่ทำให้เรากลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์นะคะฝึกฝนนำไปใช้บ่อยๆใจดีกับคนอื่นได้นี่ก็ต้องใจดีกับตัวเองด้วยค่ะก็หยิบการสื่อสารอย่างสันติเนี่ยไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆนะคะพอเราใช้มันบ่อยเข้าเนี่ยมันก็จะถูกผสานจนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเองค่ะแล้วคุณล่ะคะรู้สึกอึดอัดใจที่ต้องคุยกับใครบางคนอยู่หรือเปล่าคุณรู้สึกยังไงคุณต้องการอะไรเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ค่ะสวัสดีค่ะ